เอาอีกแล้วทีมงานรู้แล้วเริ่มรู้ละเอาอีกเหรอจะปล่อยอยากให้จับสีหน้านางหัวเอ้าปุ๊บมามีครับนี่ไม่ใช่หมามีคนนี้ไม่ใช่หมามีทุกคนเป็นหมามีเหรอไปแล้ว ไปอีกแล้วตั้มคุณเนี่ยขอหมามีก่อนขอบคุณครับโอ้โหขอบคุณย่อเลยพี่แต่มาเอาที่ล็อกให้หน่อยเอาข้างก่อนนี่คืออะไรอ่ะเรานี่ฉันเปิดพูดเลยเปิดวะตลกอะป้าภูมิใจหลานไหมครับมากค่ะเล่นกับอย่างเงี้ยค่ะแล้วเล่นกับเด็กต้องเล่นมา100 ครั้งซ้ำซากค่ะเด็กชอบปั้มอะไรล่ะนี่มามีอยู่ด้านนู้นค่ะฉันไม่ใช่แม่เธอจ้ะไม่ใช่จ้ะนู่นจ้ะแม่เธอจ้ะนู่นเหรอชอบเห็นคนกระโดดได้คนนี้ก็อยากจะกระโดดเองโอ้โหโอ้โหโอ้โหทั้งพวงเลยว่ะทั้งพวงโอ้โหโอ้โหทั้งพวงอ๋อคุณนี่จอมปล่อยเลยดิจอมปล่อยทุกอัน1 2 3เอาไม่ใช่บอลก้มๆอยู่นี่เหมือนกันครับคือต้องเห็นหน้ามาตอนนั้นโอ้ยขับใจมหลายนะเราเนี่ยว่างเอ้ยว่างโอ้โหอีกหน่อยเดี๋ยวสายฟ้าพายุจะรับงานตัดริบบิ้นปล่อยลูกโป่งนะครับติดต่อป้าหวานเจี๊ยบได้เลยตอนกันเราดูหน้าดิจมูกบานจมูกบานเอาใจเย็นอ้วนแหมมันสนุกเกินเหตุเหลือเกินจมูกบานแล้วตาเหลือกอันนี้ลงมาแล้ว